ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เราเล่นกันอยู่ตอนนี้เขาทำกันยังไงก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวกันนะสวัสดีครับผมชื่อโมดผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรไปเรื่อยรู้ตัวอีกทีก็มีความรู้เต็มหัวไปหมดแล้วที่ผมทำคลิปนี้ออกมาก็เพื่อให้ผมจดจำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ครับและเพื่อเอาความรู้ดีๆมาแบ่งปันด้วยเพราะส่วนใหญ่มีแต่คลิปชาวต่างชาติที่มาสอนเปิดเซิร์ฟแบบนี้กันผมก็เข้าใจและผมก็รู้ในจุดนั้นดีผมเลยออกมาทำคลิปนี้ครับและคุณโชคดีมากครับที่ได้มาเจอคลิปนี้เพราะคุณไม่ต้องเสียใจขอแค่คุณมีคอมสามารถเปิดได้แล้วฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์หน่อยนะครับกดให้หน่อยนะมาครับเรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับอย่างแรกนะครับผมขอปูพื้นฐานก่อนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มมาเรามาปูพื้นฐานกันก่อนดีกว่ามาดูกันครับว่าคุณต้องโหลดอะไรบ้างอย่างแรกครับโน้ตแพดคุณพิมพ์ตามผมเลยครับหรือไม่ก็กดลิงก์ในคำบรรยายนี่ครับอันแรกกดเข้าไปเลยตรงนี้ครับคำว่าดาวน์โหลดเห็นไหมครับกดครับและนี่ครับกดคำว่าดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับอย่างที่2ครับ Java 21เพราะวันนี้เราจะมาเปิดเซิร์ฟ Purple ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับโดยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือโหลด Java 21มาในเครื่องหรือถ้าคุณไม่อยากโหลดเป็นไฟล์ติดตั้งคุณสามารถโหลดเป็นไฟล์ซิปอย่างนี้ครับคุณสามารถโหลดเป็นไฟล์ติดตั้งแล้วติดตั้งในเครื่องตามผมเลยนะครับคุณโหลดไฟล์แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยครับติดตั้งเสร็จแล้วหรืออีกทางหนึ่งที่ผมเลือกใช้ก็คือเลื่อนลงมาข้างล่างครับคุณจะเจอเป็นไฟล์ซิปแล้วก็กดโหลดครับแล้วคุณสามารถไปไว้ในโฟลเดอร์ไหนก็ได้ครับคุณต้องการเช่นตรงนี้ครับผมจะสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Minecraft Server แล้วก็เซฟตรงนี้ครับพอคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเปิดโฟลเดอร์ที่มันอยู่นะครับแล้วก็ให้แตกไฟล์อันนั้นออกมาอันนี้เป็นวิธีที่2หรือคุณจะทำทั้งวิธีที่1หรือวิธีที่2ก็ได้ครับแล้วคุณแตกไฟล์เรียบร้อยคุณก็ได้ชื่อ Java 21มาใช่ไหมครับอันนี้อันเก่านะเดี๋ยวผมขอลบก่อนคุณก็จะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อแบบนี้ใช่ไหมครับก็ลองลบให้เหลือแต่คำว่า21ก็ได้ครับจะได้เห็นโฟลเดอร์ง่ายๆเรียบร้อยครับ Java 21ของเราและอย่างต่อไปครับโดยผมจะเปิดเป็นเวอร์ชัน 1.21.10 และถ้าคุณอยากเปิดเวอร์ชันอื่นเห็น URL ตรงนี้ไหมครับคุณอยากเปิดเวอร์ชันอะไรล่ะ 1.21 ก็มีครับนี่ครับ 1.20 ก็มีเช่นกันครับให้คุณเขียนไปตรงนี้ต่อด้วยเวอร์ชันที่คุณอยากได้ครับแล้วคุณอยากจะเปิดเวอร์ชันอะไรโอเคตามนั้นครับแต่ผมจะเปิดเป็นเวอร์ชันล่าสุดและอีกทริคนึงครับถ้าคุณไม่อยากพิมพ์ตรงนี้คุณสามารถกดตรงนี้เพื่อเลือกเวอร์ชันที่คุณต้องการได้แล้วแต่เลยครับว่าคุณอยากจะเลือกเวอร์ชันไหนโอเคครับหลังจากคุณเลือกเวอร์ชันแล้วไม่ว่าเวอร์ชันใดก็ตามครับจะมีปุ่มโหลดตรงนี้ให้เสมอซึ่งคุณสามารถกดโหลดได้ตรงนี้เลยครับจะโหลดผมแนะนำว่าก่อนหน้านั้นให้คุณสร้างโฟลเดอร์โดยการคลิกตรงที่โล่งๆกด New โฟลเดอร์ตั้งชื่อที่คุณต้องการเช่นเราจะเปิดเวอร์ชันล่าสุดก็คือ 1.21.10 โอเคแต่ชื่อโฟลเดอร์ตรงนี้จะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่คุณจะจำได้ครับแล้วคุณให้ก็กดเข้าไปเลยจะเห็นโฟลเดอร์โล่งๆจากนั้นให้กลับมาหน้า Purple ครับหลังจากคุณสร้างโฟลเดอร์เสร็จแล้วให้คุณกลับมาหน้าโหลดอีกครั้งแล้วก็กดโหลดไปที่โฟลเดอร์ที่คุณเพิ่งสร้างเลยครับเพราะถ้าคุณไม่สร้างโฟลเดอร์เมื่อตอนที่รันเซิร์ฟมันจะสร้างไฟล์อื่นๆที่เกี่ยวข้องแล้วมันจะวุ่นวายมากเลยครับแบบไฟล์อะไรก็ไม่รู้ลบไปหมดผมเลยแนะนำว่าให้สร้างโฟลเดอร์สำหรับเซิร์ฟโดยเฉพาะเลยเข้าใจตรงกันนะครับโอเคหลังจากคุณโหลดและทำตามขั้นตอนนั้นทั้งหมดแล้วให้คุณปิดแท็บทั้งหมดที่คุณกดมาข้างล่างยกเว้นแท็บนี้นะครับมันจำเป็นในขั้นตอนต่อไปโอเคครับระหว่างนี้เราก็รอระหว่างนี้ครับเรามาอธิบายดีกว่าครับว่าแต่ละตัวที่ผมให้โหลดและติดตั้งไปเมื่อกี้แต่ละตัวใช้ทำอะไรและมีประโยชน์ยังไงครับ1ครับ Notepad++ ตัวนี้สำคัญมากเลยครับคุณสามารถแก้ไฟล์อะไรก็ได้ที่เป็นเทคและมันกินทรัพยากรน้อยมากอย่างที่2ครับ Java ที่ผมให้โหลดไปนับว่าเป็นหัวใจหลักของเซิร์ฟเลยครับเพราะถ้าหากขาด Java ไปเซิร์ฟคุณจะไม่มีทางเปิดได้เลยครับและแนะนำนะครับย้ำอีกทีว่าถ้าคุณเปิดเซิร์ฟ Purple ให้เป็น Java 21จะดีที่สุดครับหรือถ้าคุณอยากเปิดเป็น Mod หรือว่าเป็น Paper ต่างๆเดี๋ยวผมมาสอนในคลิปหน้านะครับอย่างที่3ครับ Purple หรือถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะนับว่า Purple เป็นสมองของเซิร์ฟเลยครับเพราะว่าถ้าหากขาดสมองไปเซิร์ฟก็รันต่อไม่ได้เช่นกันครับมันเหมือนเป็นตัวทำให้รันการกระทำต่างๆในเซิร์ฟได้และอย่างสุดท้ายครับที่ใช้ในหน้าเว็บก็คือตัว fact.sh ตัวนี้ครับทำให้คุณประหยัดเวลาในการเขียนโค้ดเช่นเมื่อคุณวางชื่อเซิร์ฟชื่อตัวรันเซิร์ฟคุณสามารถปรับแรมที่ให้ใช้ได้และอันนี้ครับ auto reset ก็คือการเพิ่มให้เมื่อคุณปิดเซิร์ฟหรือพิมพ์ stop ในเซิร์ฟเวอร์ในหน้าคำสั่งเซิร์ฟจะรีสตาร์ทโดยอัตโนมัติและวิธีการหยุดก็คือการกด Ctrl กับ C พร้อมกันครับและนอกจากนั้นคุณสามารถปรับเป็นภาษาอื่นได้ด้วยเช่น Windows หรือ Java หรือ Mac Linux แล้วแต่ครับแต่ของผมใช้เป็น Windows ครับหลังจากคุณเลือกอะไรเสร็จแล้วอันนี้แล้วแต่ว่าคุณมีแรมเท่าไหร่นะแต่ใช่ว่า
คุณใช้แรมเยอะแล้วเซิร์ฟจะลื่นนะครับมันมีส่วนอื่นด้วยที่เกี่ยวและคุณสามารถโหลดเพื่อนำไปใส่เซิร์ฟแล้วก็รันได้เลยครับกลับมาดูในโฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ของเราครับนี่เราก็จะได้แล้ว Wait a minute. Wait. What the hell? Get up. โอเคงั้นทุกคนก็ได้ไฟล์ประมาณนี้ครับซึ่งถ้าได้ชื่อไฟล์ประมาณนี้ครับให้กดตรงนี้ครับกด F2 หรือไม่ก็ให้กดแก้ชื่อไฟล์กด Ctrl C ก๊อปชื่อมานะ Copy ครับแล้วให้ไปที่ตรงอันนี้เนาะแล้วก็ให้วางโอเคหลังจากทุกท่านวางแล้วครับให้ปรับเมมโมรี่ตามใจชอบครับเดี๋ยวผมปรับไปที่10แล้วก็เปิด Auto Restart และคุณสามารถกดโหลดตรงนี้ซึ่งผมจะขอกดโหลดตรงนี้เนาะโอเคครับแล้วก็ผมมีไฟล์เดิมอยู่แล้วโอเคโหลดเรียบร้อยให้เปิดโฟลเดอร์มาครับคนที่มี Java หลายตัวนะข้อนี้สำคัญมากคนที่มี Java หลายตัวผมแนะนำให้เขียนแบบนี้ครับก่อนอื่นครับเราไปหาก่อนว่า Java ที่เราตั้งอยู่ไหนวิธีแรกที่ทำกันก็คือนี่นะ Java สำหรับคนที่ติดตั้ง Java แบบนี้ให้ติดตั้งกดตรงนี้ครับแล้วก็เข้ามาใช่ไหมครับจะเจอคำว่าบินก๊อปชื่อตรงนี้มาครับแล้วก็ให้เขียนแบบนี้เนาะเขียนลบคำว่า Java ฟันหนูครับตรงงองู2 อันเนาะก็ให้เขียนแบบนี้ไปแล้วก็ทับตรงคอคนนะตรงbackspace ว่า java exe คุณก็ได้แบบนี้มันก็จะยิงไปที่ Java ที่เราได้ติดตั้งไว้เนาะหรือสำหรับคนที่ได้ติดตั้งแบบที่เป็นไฟล์ก็ให้มาที่โฟลเดอร์จะเป็น Java 24เนาะบินแล้วก็ให้ก๊อปตรงนี้มาครับเขียนเหมือนกันเลยถึงบินปุ๊บก็อย่างนี้จะเหมือนกันตรงที่ java.exe กด Ctrl S เพื่อเซฟโอเคเนาะจะเป็นสีเขียวแบบนี้ถ้าเซฟสำเร็จแล้วให้ทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนกดรันเซิร์ฟกดดับเบิลคลิกได้เลยครับโอเคระหว่างตรงนี้รอเซิร์ฟเวอร์โหลดโอเคครับระหว่างรอตรงนี้อาจจะนานนิดนึงทุกคนสามารถปรับแต่งคุณเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยตรงนี้โอ้มันไม่สวยเลยคุณสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้ว่าไตเต้าเขียนตรงนี้แล้วก็ใส่ชื่อใส่ชื่อก็ได้ใส่ชื่อเป็น 1.21.10 ชื่อโอเคครับคราวนี้รันใหม่แล้วครับคราวนี้พอมันอันนี้แล้วใช่ไหมให้กด Ctrl C กด Yes โอเคเรียบร้อยเป็นการปิดและคราวนี้ครับคุณจะพบไฟล์ eula.txt ชื่อให้เปลี่ยนตรงนี้ครับตรงนี้เป็น true ปุ๊บกด Ctrl S เพื่อเซฟถ้าสังเกตนะจุดตรงนี้มันจะหายไปถ้าคุณกดเซฟสำเร็จโอเคครับหลังจากกด Ctrl S ปุ๊บจุดตรงนี้จะหายไปเป็นเครื่องหมายกากบาทถ้าคุณสามารถปิดได้เลยแล้วกดรันใหม่อีกรอบครับชึบมาดูตรงนี้ถ้าคุณทำตามทั้งหมดแล้วมันจะขึ้นแบบนี้เซิร์ฟคุณสามารถเข้าได้แล้วครับหรือถ้าคุณอยากปิดเซิร์ฟก็คือให้กด Ctrl C พร้อมกันโอเคครับมาปรับแต่งเซิร์ฟเวอร์คร่าวๆกันอย่างแรกครับให้คุณเปิดมาที่หน้าโฟลเดอร์คุณจะเจอไฟล์มากมายครับและมาดูไฟล์ที่ชื่อว่า server property ให้กดคลิกขวาแล้ว edit with notepad นะครับโอเคครับคุณจะเจอหน้าตาประมาณนี้อันนี้คืออนุญาตให้ส่งผู้เล่นไปยังเซิร์ฟเวอร์อื่นได้ไหมอันนี้คือการอนุญาตให้ผู้เล่นบินได้ไหมอันนี้อนุญาตให้เปิดใช้คำสั่งได้ไหม report link คืออะไร report link คือตรงนี้ครับนี่ report link debug คืออะไร debug คือการเปิดใช้งานเปิด debug คือการเปิดแสดงการทำงานของเซิร์ฟทั้งหมดซึ่งมันจะลายตาแล้วก็เข้าใจยากด้วยครับแนะนำให้ปิดไว้ difficult คืออะไรคือการปรับความยากครับว่าคุณอยากให้เซิร์ฟเวอร์มีความยากระดับไหนซึ่งมีตั้งแต่ peaceful easy hard แล้วก็ skill profile เนี่ยถ้าคุณปิดออนไลน์โหมดให้คุณปิดตรงนี้ด้วยครับเพราะจะมีโอกาสที่คุณจะพิมพ์แชทไม่ได้คือเปิดไวลิสอนุญาตให้ผู้เล่นที่มีไวลิสเข้าเซิร์ฟเท่านั้นส่วนผมก็จะปิดไว้อันนี้ครับคือการบังคับเกมโหมดสมมติว่าตอนคุณออกเซิร์ฟคุณใช้โหมด Creative แต่ถ้ากลับเข้ามาในเซิร์ฟก็จะถูกบังคับเปลี่ยนเกมโหมดตามที่ตั้งในช่องนี้ครับนี่คือระดับการอนุญาตอันนี้เกมโหมดจะมีทุกโหมดนะตั้งแต่ Creative Adventure Survival Spectator มีหมดนะตัวนี้ครับ Hardcore สำหรับท่านที่อยากเล่น Hardcore ครับสามารถปรับตรงนี้ได้แต่ท่านต้องลบ Model ทั้ง3มันนี้ออกไปครับแล้ว Restart Serve อันนี้ High Online Player จะเป็นการซ่อนตรงนี้ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้เป็น Data Pack ให้เปิด Data Pack ไหมอันนี้ชื่อของโลกครับว่าให้ชื่อเป็นอะไรนี้ไทยคุณสามารถปรับโลกเป็นโลกแบนหรือว่าโลกอะไรต่างๆได้ส่วนอันนี้เป็นการจำกัดผู้เล่นเดี๋ยวผมจะตั้งไว้สัก100แล้วกันเนาะส่วนอันนี้ขนาดโลก mod server ก็จะเป็นตรงนี้เนาะสามารถปรับเป็นชื่อผมตั้งเป็น DVGI 67 server โอเคครับออนไลน์โหมดเอาไว้สำหรับปรับให้แมงครับเถื่อนหรือแท้เข้าได้แต่ถ้าปรับเถื่อนสกิน
ทั้งหมดในเกมจะไม่แสดงผลคือจะกลายเป็นสกินแบบตั้งเดิมแล้วแบบเป็นฟูสกินก็ยังจะอยู่ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเป็นการประมวลผลในระยะที่ผู้เล่นอยู่เดี๋ยวผมเอาปรับไป16แล้วกันแต่อันนี้แล้วแต่นะปรับไว้4ก็ได้เพื่อลดทรัพยากรเซิร์ฟเวอร์อันนี้คือป้องกันจุดสปอนสมมติคุณเกิดมาในจุดเกิดใช่ไหมครับคุณก็จะมีระยะการทำลายบล็อกว่าในระยะในจุดเกิดคุณจะให้ป้องกันไม่ให้ผู้เล่นทำลายบล็อกในระยะเท่าไหร่วิวดิสแทนตั้งว่าให้ผู้เล่นใช้วิวดิสแทนมากเท่าไหร่สมมติเราตั้ง32ใช่ไหมครับแต่เซิร์ฟมันกำหนดแค่10เราก็จะเห็นแค่10ครับซึ่งผมจะปรับ32ไปเลยเนาะโอเคประมาณนี้กดเสร็จแล้วกด Ctrl S แล้วก็ให้มันเป็นสีเขียวๆข้างๆครับก็เรียบร้อยก็สามารถพิมพ์ stop เพื่อรีเซิร์ฟเวอร์ใหม่ทิกเล็กน้อยครับสำหรับผู้เล่นท่านที่รู้สึกโรคหูโรคตาที่เห็นข้อความประมาณนี้ คุณสามารถพิมพ์กลับมาหน้าอันนี้เนาะหน้ารันไฟล์คุณสามารถพิมพ์คำว่า CLS เพื่อให้มันเคลียร์ข้อความทั้งหมดตรงนี้ได้โอเคนะครับเรียบร้อยถ้าเห็นคำว่าดันก่อนจะมาถึงตรงนี้ครับให้คุณกด Add Server ครับตรงนี้ครับชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่คุณแล้วก็ตรงนี้ให้พิมพ์ 0.0.0.0 หรือเข้าโฮสต์โอเคกดดันแล้วคุณก็ได้เซิร์ฟเวอร์มาจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของคุณเองเนาะโอเคเรามาลองกดเข้าเซิร์ฟกันโอเคเราเข้าเซิร์ฟได้แล้วแต่เซิร์ฟเหมือนไม่โหลดโอเคกำลังโหลดดันฝนตกไปด้วยเป็นไงครับการสร้างเซิร์ฟง่ายๆ Easy. การสร้างเซิร์ฟง่ายๆ